ความผิดพลาดในชีวิตทำแล้วอาจจะแก้ไขยากแต่ในดิจิทัลอาร์ตแค่กด Ctrl Z อะไรๆก็แก้ไขได้ สวัสดีค่ะหวายจากช่อง Ctrl Z นะคะสอนงานศิลปะสอนดิจิทัลอาร์ตให้เรามาเก่งกันด้วยกันค่ะวันนี้เราจะมาลงสีลายอาร์ตใน Photoshop กันค่ะใครมีลายอาร์ตอยู่แล้วหรือว่าลายเส้นอยู่แล้วที่อยากจะลงสีก็สามารถใช้ของตัวเองได้นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะลองทำตามทูทอเรียลของหวายก็สามารถใช้ไลน์อาร์ตของหวายได้ค่ะโหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะเรามีไลน์อาร์ตแล้วเราก็มี reference ให้ทำตามนะคะทำเสร็จแล้วยังไงเอามาโชว์ด้วยค่ะว่าเป็นยังไงหลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะคะให้เปิดไฟล์ที่ชื่อว่า lineart.png จะเป็นไฟล์ตัวนี้ซึ่งเป็นไฟล์ที่โปร่งแสงไม่มีแบ็กกราวด์เราจะใช้เป็นไฟล์ในการลงสีนะคะส่วนอีกไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพนั้นคือตัว reference ของเรานะคะให้เราเปิดแล้วเอาไฟล์ไปเปิดไว้อีกหน้าจอหนึ่งเพื่อเราจะได้ดูแสงดูสีดูทิศทางของแสงเวลาที่เราวาดได้ค่ะเดี๋ยวหวายจะเอารูปแปะไว้ที่มุมของหน้าจอนี้นะคะเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันได้โอเคจัด workspace เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาใส่แบ็กกราวด์กันค่ะเพื่อให้ลายเส้นของเราดูชัดขึ้นนะคะเริ่มจากการสร้างเลเยอร์ใหม่แล้วเอาเลเยอร์ไปไว้ข้างใต้ไลน์อาร์ตค่ะเลือกสีโทนปานกลางที่สีไม่ฉูดฉาดมากแล้วก็ไม่เข้มมากนะคะเพื่อให้เราได้เห็นลายเส้นชัดๆค่ะแนะนำให้ล็อกเลเยอร์ลายเส้นไว้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปวาดทับเลเยอร์นั้นเวลาที่เราลงสีค่ะต่อไปเราจะมาทำการสร้างเลเยอร์แซนด์วิชก็คือเราจะเปิดอีกเลเยอร์หนึ่งมาเพื่อเอาไว้ลงสีให้เลเยอร์นี้อยู่ตรงกลางระหว่างแบ็กกราวด์กับไลน์อาร์ตนะคะโอเคจุดนี้เราควรจะมี3เลเยอร์นะคะทั้งหมดเลเยอร์ที่อยู่ข้างบนสุดคือเลเยอร์ไลน์อาร์ตซึ่งเราล็อกไว้เลเยอร์ที่2เป็นเลเยอร์ที่เราเตรียมไว้เพื่อจะเป็นเลเยอร์สีของเราและเลเยอร์ที่3ก็คือเลเยอร์แบ็กกราวด์ของเราค่ะตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการเลือกพื้นที่ที่จะบล็อกสีแล้วนะคะให้เราใช้ Lasso Tool ตัวนี้ในการเลือกส่วนที่เราจะเทสีนะคะในขั้นตอนแรกให้เราเลือกคาแรคเตอร์ของเราไปทั้งหมดก่อนค่ะยังไม่ต้องแบ่งแยกว่าอันนี้เป็นส่วนของผมของหน้าขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวหวายจะสปีดวิดีโอให้มันเสร็จเร็วขึ้นโอเคเสร็จแล้วนะคะในส่วนของการเลือกพื้นที่ที่จะเทสีต่อไปเราก็มาเลือกสีที่จะเทค่ะหวายเลือกเป็นสีผิวนะคะเพื่อเป็นสีพื้นพอดีหวายมีช็อตคัทซึ่งก็คือปุ่ม alternate แล้วก็ backspace นะคะมันก็จะเทให้เลยหรือว่าเราใช้ตัว paint bucket เทเอาก็ได้ค่ะตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะว่าสีจะตรงตาม left เราหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาปรับใหม่ทีหลังค่ะขอพูดถึงแถบสีนิดนึงนะคะแถบสีตัวนี้ถ้าใครไม่มีให้ไปเปิดได้ที่เมนู Windows นะคะเราจะใช้แถบสีตัวนี้ในการเลือกสีนะคะสังเกตว่าจะมี3สไลเดอร์ให้เราได้เลือกตัวข้างบนสุดนี้เป็น Hue หรือว่าเลือกสีนั่นเองนะคะที่เห็นเป็นสายลุ้งอยู่ส่วนตัวที่2 Saturation ก็คือเป็นความเข้มของสีนะคะและตัวที่3 Black ก็คือความมืดของสีค่ะให้เราเลื่อนปรับตรงนี้นะคะเวลาเราเลือกสีส่วนเราอยากจะเลื่อนเปลี่ยนสีส้มเป็นสีแดงแล้วก็เป็นเลื่อนที่ตัวแท็บ H นะคะหรือว่าถ้าเราอยากจะได้สีแดงสดเราก็เลื่อนไปที่แท็บ S และถ้าเราอยากได้สีที่มีความหม่นให้เราไปเลื่อนที่แท็บ B นะคะค่ะหลังจากที่เราทำการเทสีในส่วน selection ของเราแล้วนะคะเราก็ทำการ pixel lock layer นะคะการทำ Pixel Lock ก็เหมือนกับการตีกรอบไม่ให้เราระบายสีหรือว่าลงสีนอกเหนือจากส่วน Selection ส่วนนี้ได้ค่ะคราวนี้หวายจะมาทำการลงสีเสื้อของคาแรคเตอร์เรานะคะก็ข้างในตัวส่วนที่เราเลือกไว้เราก็ต้องค่อนข้างประณีตนิดนึงค่ะแต่ว่าส่วนข้างนอกเราก็ปาดไปอย่างนั้นเลยก็ได้เพราะว่าเราทำ Pixel Lock ไว้แล้วถึงแม้ว่าเราเทสีก็ไม่ล้นออกมาอยู่ดีใช้ Lasso Tool เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ใช้ Paint Bucket เทสีหรือว่าใช้ Shortcut Alternate Backspace ก็ได้ค่ะตอนนี้หวายจะทำการลงสีเสื้อนะคะซึ่งเป็นสีออกโทนฟ้าหวายจะเว้นส่วนของมือไว้ค่ะเพราะว่ามันคนละสีกันเนาะเดี๋ยวขอเร่งสปีดวิดีโอลงสีในส่วนอื่นก่อนนะคะ โ
ค่ะถึงตอนนี้เราก็ลงสีพื้นของคาแรคเตอร์เราเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสีผิวสีผมแล้วก็สีเสื้อนะคะสังเกตได้ว่าไว้ลงสีพื้นใส่ไว้ในเลเยอร์เดียวกันทั้งหมดบางครั้งเวลาที่เราลงสีพื้นเราก็ต้องปิดเลเยอร์ลายเส้นบ้างนะคะเพื่อจะเช็คว่าสีพื้นของเราโอเคหรือเปล่าตอนนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่เงาเพื่อให้รูปของเรามีมิติมากขึ้นรับรองว่าดูดีขึ้นแน่ๆค่ะก่อนที่เราจะลงเงาในรูปของเราเดี๋ยวขอพูดแสงและเงานิดนึงนะคะเอางี้ไม่ต้องพูดถึงแสงเดี๋ยวขอแค่เงาก่อนตามรูปเล็บที่เรามีวันนี้เราจะพูดถึงเงา2อย่างก็คือ cast shadow กับ occlusion shadow นะคะ cast shadow ที่เห็นได้ง่ายๆเลยก็คือเมื่อมีวัตถุไปบังแสงที่เข้ามาจะทำให้เกิดเงาตามมาอย่างเช่นในรูปนี้จะเห็นได้ว่ามีรูปทรงกลมเนี่ยไปบังแสงทำให้เกิดเงาข้างใต้รูปตัวนี้คือ cast shadow ส่วน occlusion shadow ก็คือเมื่อมีวัตถุ2อย่างที่ประกบกันแนบกันจนทำให้แสงเข้าไม่ถึงเกิดเป็นเงาแบบเข้มมากๆตัวนี้คือ occlusion shadow ถ้าเราดูจากรูป reference ของเราจะเห็นว่าในรูปเรามีทั้ง occlusion shadow และมีทั้ง cast shadow เดี๋ยวลองมาanalyze หรือว่าเราลองมาวิเคราะห์กันดูว่าตรงไหนคือ occlusion shadow ตรงไหนคือ cast shadow นะคะส่วน cast shadow เนี่ยส่วนมากในบนใบหน้าเราจะเป็นเงาที่เกิดขึ้นจากรูปฟอร์มของหน้าเราเองไม่ว่าจะเป็นเบ้าตาหรือว่าจมูกที่ทำให้เกิดเงาบนใบหน้าถ้าดูชัดๆเราตรงใต้ตาจะเห็นว่ามีถุงใต้ตานะคะตัวนี้ก็เป็น cast shadow เหมือนกันที่เกิดจากรูปนูนของถุงใต้ตาหรือว่าจะเป็นเงาตรงสันจมูกระหว่างคิ้วลงมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็น cast shadow เหมือนกันค่ะแล้วก็ตรงใต้จมูกเหมือนกันตรงนี้ใต้จมูกก็เป็น cast shadow คราวนี้ตัว occlusion shadow ตรงไหนบ้างocclusion shadow ส่วนมากจะเกิดขึ้นตรงบริเวณปากนะคะเวลาฝีปากประกบกันที่เป็นรอยยิ้มขึ้นมาตรงนี้ก็คือ occlusion shadow เป็นเงาที่เข้มมากอีกที่หนึ่งที่ occlusion shadow มักจะเกิดก็คือตรงหัวตานะคะเพราะตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างเปลือกตาล่างกับเปลือกตาบนทำให้แสงเข้าถึงยากแล้วในเล็บของเราเนี่ยยังมี cast shadow อีกอันนึงซึ่งนอกเหนือจากที่เรากล่าวไปก็คือ cast shadow ที่เกิดจากการที่นางแบบยกมือขึ้นบังตาการยกมือขึ้นเพื่อบังแสงแดดทำให้เกิด cast shadow บนหน้าอาจจะเห็นได้ว่าเป็นเงาที่พาดมาตั้งแต่ตรงแก้มขึ้นมาจนถึงจมูกไปถึงหัวตาของอีกฝั่งหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เป็น cast shadow เหมือนกันค่ะพอเข้าใจเรื่องเงากันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงเงากันเลยค่ะเริ่มจากการสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเป็นเลเยอร์เงาของเราโดยการสร้างเลเยอร์แล้วก็ใส่ clipping mask ไว้เพื่อไม่ให้อะไรก็ตามที่เราลงสีไปออกนอกขอบของตัว base layer เราค่ะแล้วเราก็เปลี่ยนชนิดของเลเยอร์ให้เป็น multiply ซึ่งหมายความว่าสีอะไรก็ตามที่เราลงไปจะเป็นสีที่เข้มขึ้นกว่าเดิมนะคะส่วนตัวแล้วหวายชอบเลือกสีพื้นที่เราลงไว้เป็นเบสสี multiply นะคะตัวอย่างเช่นเรากำลังจะลงเงาผิวของคาแรคเตอร์เราไว้ก็จะเลือกสีผิวที่เราลงไว้นั่นแหละค่ะเอามาเป็นสีเบสกลับมาใช้ lasso tool เหมือนเดิมนะคะเลือกบริเวณที่เราจะลงเงาค่ะเอาเป็นแบบคร่าวๆก็พออย่างเช่นหวายเลือกบริเวณใต้จมูกบริเวณตรงข้างๆแก้มและบริเวณตรงเบ้าตานะคะโอเคตอนนี้เราก็พร้อมที่จะลงเงาแล้วนะคะเพราะเราได้ทำการเลือก area ส่วนที่เราจะลงไว้เรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มจากการลงเงาแบบจางๆก่อนนะคะเราค่อยเพิ่มความเข้มขึ้นเรื่อยๆเทคนิคการลงเงาแบบจางๆก็คือเราใช้ soft brush นะคะที่มีความฟุ้งทำยังไงให้มันฟุ้งมากขึ้นก็คือเราต้องปรับ brush size ให้ใหญ่ขึ้นค่ะยิ่ง brush ใหญ่เท่าไหร่ความฟุ้งก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะคะถ้าเราเริ่มจากบรัชเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้สีเข้มเกินไปค่ะอาจจะควบคุมยากนิดนึงนะคะ
ดี๋ยวไว้ขอสร้างเลเยอร์ใหม่ก่อนเพราะว่าตะกี้ไว้ลบตัว multiply layer เก่าทิ้งไปตอนนี้เราก็เริ่มจะเห็นมิติของรูปมากขึ้นนะคะเดี๋ยวหวายจะปิด selection แล้วเดี๋ยวขอซูมอินพอเรามาดูใกล้ๆเราจะเห็นว่าเงาที่เราลงไปไอตัวขอบมันไม่ค่อยจะกลืนกับรูปเท่าไหร่เราจะใช้ soft brush อีกทีหนึ่งนะคะเข้ามาเกลี่ยข้างๆเพื่อให้มันกลืนกับผิวมากขึ้นค่ะต่อไปเราจะเอาซอฟต์บรัชตัวเดิมมาลงเงาข้างๆจมูกเพื่อให้เป็นสันจมูกนะคะหรือว่าเรียกกันว่าไลดั้งนั่นเองนะคะระหว่างที่เราลงเงาไปเนี่ยเราก็ควรจะเปิดปิดไลน์อาร์ตเป็นครั้งเป็นคราวนะคะเพื่อเป็นการเช็คว่าเงาที่เราลงไปเนี่ยมันยังดูเป็นรูปเป็นร่างอยู่หรือเปล่าคาแรคเตอร์เรามันยังดูเหมือนมนุษย์หรือเปล่าถ้าไม่มีไลน์อาร์ตนะคะพอเราเช็คเสร็จแล้วเราก็เปิดกลับเหมือนเดิมค่ะตอนนี้หวายกำลังเก็บรายละเอียดของจมูกนะคะก็มันจะมีส่วนของปีกจมูกนะแล้วเราก็จะมีส่วนของรูจมูกนะคะคือตอนนี้ยังไม่อยากเน้นรายละเอียดของปีกจมูกมากเพราะว่าปีกจมูกเนี่ยมันเป็น occlusion shadow นึกออกไหมเพราะว่าปีกจมูกเนี่ยมันแนบกับส่วนตรงเนื้อตรงแก้มเราใช่ไหมเพราะว่าเลเยอร์ที่เราทำอยู่ตอนนี้กระบวนการนี้เรายังทำแค่ cast shadow อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อทำ occlusion shadow โดยเฉพาะไปเลยไม่อยากเน้นตรงนี้มากขอแค่ให้มันเป็นรูปเป็นร่างของจมูกก็พอค่ะจากจมูกเราก็มาเริ่มเก็บรายละเอียดที่ตานะคะก็ให้ลองนึกว่าตาเราเนี่ยมันมีลูกตาใช่ไหมแล้วในบนลูกตาเนี่ยก็มีหนังตาหนังตาเนี่ยมันมีความหนาซึ่งก็ทำให้เกิด cast shadow เหมือนกันค่ะเราจะเริ่มลงเงาอ่อนๆอยู่บนตานะคะสังเกตว่าหวายเปลี่ยนจาก soft brush ที่ลงเงาจมูกตะกี้มาเป็น hard brush นะคะหรือว่า brush ที่มีขอบคมนั่นเองนะคะเพราะว่าเราต้องการที่จะเน้นเงาที่ตาให้ตาดูคมๆค่ะเราไม่อยากให้มันดูเบลอให้มันดูฟุ้งมากในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้บรัชแบบเดียวกับไว้ก็ได้นะคะขอแค่ว่าบรัชที่ใช้เป็นบรัชที่ขอบคมก็พอค่ะจะเป็นรูปทรงไหนก็ได้พอดีไว้ชอบบรัชสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้ถ้าคุณมีบรัชอื่นก็ลองตัวอื่นได้ค่ะสลับกลับมาใช้บรัชฟุ้งอีกแล้วอันนี้เดี๋ยวเอามาไว้เบลนด์นะคะเพื่อให้เงาดูซอฟต์ขึ้นค่ะตรงระหว่างจมูกกับระหว่างสันจมูกกับตรงเบ้าตานะคะแล้วหวายก็ใช้ตัวซอฟต์บรัชเนี่ยใส่ตรงหางตานิดนึงด้วยให้ตาดูมิติให้ตาดูคมขึ้นค่ะความจริงแล้วเกือบทั้งรูปเนี่ยหวายใช้อยู่แค่2บรัชเท่านั้นแหละค่ะแค่บรัชฟุ้งตัวนี้แล้วก็บรัชซอฟต์บรัชตัวนี้แล้วก็บรัชสี่เหลี่ยมนะคะตอนที่เริ่มวาดแรกๆก็ชอบดาวน์โหลดบรัชมากเห็นเขาวาดสวยๆก็คิดว่าเขาสวยเพราะว่าเขาใช้บรัชที่ดีแต่ความจริงแล้วเรามีอยู่ 200-300 บรัชใช้จริงๆเราก็ใช้อยู่แค่2บรัชอยู่ดีก็เลยเลิกดาวน์โหลดเลยตอนนี้อย่าลืมซูมออกซูมเข้าบ่อยๆด้วยนะคะเพื่อจะได้เช็คว่ารูปโดยภาพรวมของเรายังดูโอเคอยู่หรือเปล่าบางครั้งเราซูมเข้าบ่อยๆแล้วเราดูแต่พื้นที่เล็กๆเราทำให้สัดส่วนของรูปอาจจะเบี้ยวได้เราควรจะติดนิสัยกับการเช็คเรื่อยๆค่ะว่ารูปเรายังโอเคอยู่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวขอหยุดไว้ก่อนในการลง cast shadow ของเลเยอร์นี้นะคะเพื่อไม่เป็นการสับสนด้วยหวายจะเปลี่ยนชื่อเลเยอร์เป็นเลเยอร์เงาแล้วกัน
เรียกว่าเงา1ถือว่าเป็นเงาความเข้มระดับ1ต่อไปเราจะมาทำเงาความเข้มระดับ2นะคะทำเหมือนกันเลยก็คือสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น clipping layer อย่าลืมเปลี่ยนโหมดเลเยอร์ให้เป็น multiply เช่นกันนะคะเพื่อให้เลเยอร์นี้มีความเข้มเพิ่มขึ้นจากเลเยอร์เงา1นะคะเลเยอร์เงาที่2นี้เราจะมาเน้นการลง occlusion shadow นะคะหรือว่าเงาในส่วนที่แสงเข้าไม่ถึงเลยในตัวอย่างของเล็บเราก็คือจะเป็นส่วนของรูจมูกนะคะรูจมูกเนี่ยมันอยู่ใต้จมูกใช่ไหมแล้วแสงเนี่ยมันมาจากข้างบนทำให้แสงเนี่ยมันเข้าไปข้างในไม่ได้เลยเป็นเงาสีดำตรงนี้นะคะสีที่เราจะเลือกใช้ในเลเยอร์นี้ก็เหมือนกับเลเยอร์เงา1เลยค่ะก็คือเราเลือกสีพื้นแล้วเราก็ระบายลงไปเลยเนื่องจากเราตั้งค่าเลเยอร์ให้เป็น multiply สีก็จะเข้มขึ้นโดยอัตโนมัติโดยเราไม่ต้องไปปรับตัวสีหรือแสงในตัว HSD slider เลยค่ะตอนนี้เรากำลังลงเงาของรูจมูกเราต้องการความคมก็เลยใช้ brush ตัวที่ขอบมันคมค่ะไม่ใช่ตัวขอบฟุ้งพอเริ่มลง occlusion shadow ตรงจมูกไปรู้สึกว่าเงาในเลเยอร์แรกที่เราทำมันไม่ค่อยชัดนะคะปอยก็เลยกลับไปที่เลเยอร์เงา1แล้วก็ไปใส่เงาเพิ่มอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เงามันดูกลืนกันมากขึ้นนะคะนี่คือข้อดีของการที่เราทำเลเยอร์แยกไว้ค่ะคือเราสามารถกลับไปแก้ไขได้กลับมาที่เลเยอร์เงา2นะคะตัวนี้เราจะมาเริ่มลงเงาของปากกันค่ะคือปากเนี่ยเป็น occlusion shadow ก็เพราะว่าฝีปากบนกับฝีปากล่างมันประกบกันทำให้เราเกิดเป็นเส้นตรงกลางปากนะคะถ้าเราไม่มั่นใจว่าเส้นปากเรามันเป็นทรงไหนเราก็ใช้ไลน์อาร์ตที่เราวาดไว้เป็นตัวนำได้ค่ะอย่าลืมเปิดปิดไลน์อาร์ตบ่อยๆนะคะเพื่อเช็คเรื่อยๆว่าเงาของเรายังโอเคอยู่หรือเปล่าปากเสร็จแล้วเราก็มาที่ตานะคะเดี๋ยวเราจะมาลง occlusion shadow อยู่ตรงใต้ตาหรือว่าเป็นบริเวณเปลือกตาติดกับเบ้าตาเราค่ะตัวนี้จะเกิด occlusion shadow เพราะว่ามันแนบกันแล้วแสงเข้าไม่ถึงค่ะขอแนะนำเทคนิคในการลงเงาตานิดหนึ่งนะคะนั่นก็คืออย่าปล่อยให้ตาขาวของเราเนี่ยขาวจั๊วไม่มีเงาเลยเพราะว่าหนังตาของเราเนี่ยมันมีความหนาเหมือนที่อธิบายไว้แล้วไอ้ความหนาเนี่ยมันทำให้เกิดเงาอยู่บนลูกตาเราเงาตัวเนี้ยจะทำให้เกิดเงาจางๆอยู่ข้างบนตาขาวนะคะพอการลงเงาของเรามาเริ่มจะโอเคเลยไม่ต้องใช้ไลน์อาร์ตแล้วไว้ก็ค่อยๆลบไลน์อาร์ตออกไปทีละส่วนเรื่อยๆค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้มันมีไลน์อาร์ตเลยหรือว่าถ้าบางคนชอบไลน์อาร์ตก็ทิ้งไว้ก็ได้นะแต่ว่าในทูตอเรียลนี้ไว้ขอไม่เอาไลน์อาร์ตไว้ค่ะ
อนนี้หวายจะเก็บรายละเอียดที่ปากนิดหนึ่งนะคะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาจะฮิตปากแบบฟุ้งๆกันเนาะหวายก็จะใช้ soft brush เนี่ยตัดขอบปากนิดหนึ่งให้ปากมีความฟุ้งหรือว่าถ้าใครชอบปากแบบไม่ฟุ้งก็ใช้ brush ที่เป็นขอบคมก็ได้นะคะโปรเซสที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นแค่การสลับเลเยอร์ไปเรื่อยๆนะคะบางครั้งก็เงา1บางครั้งก็เงา2บางครั้งก็เป็น soft brush บางครั้งก็เป็น hard edge brush หรือว่า brush ที่เป็นขอบคมนะคะแล้วก็ถามตัวเองว่าเงาที่เราจะลงอยู่ตอนนี้มันเป็น occlusion shadow หรือว่ามันเป็นcast shadow มันเป็นเงาจางหรือมันเป็นเงาเข้มแล้วเราก็สลับกลับไปกลับมาเรื่อยๆค่ะคิดว่าตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มจะเข้าใจแล้วนะคะเรื่องการลง cast shadow กับการลง occlusion shadow ต่อไปหวายก็จะทำโปรเซสเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าแทนที่เราจะทำกับหน้าหวายก็จะไปเริ่มลงเงากับเสื้อผ้านะคะก็คือทำเหมือนกันเลยเราใช้เงา1ในการลง cast shadow หรือว่าเงาอ่อนแล้วเราก็สลับไปใช้เงา2เพื่อการลง occlusion shadow ในส่วนของเสื้อนะคะกลับมาใช้ lasso tool เหมือนเดิมค่ะเหมือนที่เราเริ่มลงเงากับหน้าแรกๆนะคะเราใช้ lasso tool ในการเลือกพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เงาใหญ่ๆของเสื้อตรงไหนที่เป็นรอยยับลึกๆเราก็จะใช้เงา2นะคะส่วนตัวไหนที่เป็นรอยยับของเสื้อเบาๆเราก็จะใช้เงา1ค่ะสลับกันไประหว่าง soft brush กับ hard brush นะคะ
ส่วนไหนที่หวายอยากจะให้เกิดไฮไลท์หรือว่าให้มีส่วนของแสงหวายก็แค่ใช้ตัว eraser หรือตัวยางลบเงาออกนะคะลืมบอกไปว่าเทคนิคที่หวายใช้ในการเลือกสีของเสื้อก็เป็นเทคนิคเดียวกันกับที่หวายใช้เลือกสีของใบหน้าเลยค่ะก็คือเราเลือกสีพื้นแล้วเราก็เปลี่ยนเลเยอร์เป็น multiply ทำให้สีพื้นนั้นเข้มขึ้นแต่ในบางครั้งเราอยากให้สีมันเข้มก็คือให้เข้มกว่าเงา1แต่ว่าไม่เข้มเท่ากับเงา2เราจะทำยังไงเราก็ไปเลือกสีที่มันเข้มขึ้นมากว่าสีพื้นนิดนึงอย่างนี้เราก็จะได้สีที่เข้มปานกลางขึ้นมานะคะตอนนี้เราก็เริ่มลบลายเส้นออกเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะซึ่งเป็นข่าวดีแสดงว่าเราใกล้เสร็จแล้วใครวาดมือไม่เก่งบ้างยกมือขึ้นไว้เลย ถามว่าทำยังไงถ้าเราวาดมือไม่เก่งก็ดูตามเล็บอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องเดาเอาเพราะว่ามันยากเนอะเราก็เรียนแบบรูปตามเล็บเราเลยแสงสีอะไรเราก็ลงตามเล็บเราเลย
โอเคมาถึงจุดนี้เราก็ได้รูปคาแรคเตอร์ที่มีมิติขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อลงสีราวที่นางแบบของเราจับอยู่นะคะตัวนี้หวายใช้ Polygon Tool ซึ่งก็เป็นหนึ่งในออปชันของ Lasso Tool นั่นแหละแค่มันวาดลากได้เป็นเส้นตรงเฉยๆเลเยอร์สำหรับเราเอาไว้ข้างบนเหนือเลเยอร์ตัวคาแรคเตอร์ของเรานะคะหวายจะใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะเป็นสีพื้นของตัวนี้ตอนนี้มันจะทับตัวมือของคาแรคเตอร์เราแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอามือกลับขึ้นมาใหม่การลงเงาของเรานี่ก็ทำเหมือนกับการลงเงาตัวคาแรคเตอร์ของเราเลยค่ะก็คือเราสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่ข้างบนเหนือเลเยอร์เราสร้างเป็น clipping mask แล้วก็เปลี่ยนโหมดเลเยอร์เป็น multiply เราก็ดูตาม left เลยนะคะว่าส่วนไหนเป็นส่วนเงาค่ะสีของเงาก็เหมือนกับตอนที่เราลงสีอย่างตอนที่เราลงเงาอย่างอื่นเลยนะคะเราเลือกสีพื้นของตัวเราแล้วพอเราเทสีเข้าไปใน multiply layer มันก็จะเข้มขึ้นเองแบบนี้เลยใน left จะเห็นนะคะว่าในตัวราวเนี่ยมันมีแสงเข้ามาแสงสีส้มๆเข้ามาตัวนี้ไหวก็จะสร้างเลเยอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นเลเยอร์ของแสงใช้ตัว Polygon Lasso Tool เหมือนกันเลยแล้วเราก็ลากในส่วนที่จะเป็นแสงแล้วเราก็เทแสงลงไปเลือกเป็นสีออกโทนส้มๆสีออกอุ่นๆนะคะเหลืองส้มตามใจเราได้เลยค่ะใครยังลงสีตามอยู่มาถึงจุดนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามได้มาถึงขนาดนี้ตอนนี้การลงเงาของเราก็เริ่มใกล้เสร็จแล้วค่ะยังเหลืออีกเงาหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลงเป็นเงาสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือ cast shadow อีก cast shadow หนึ่งที่เกิดจากมือนางแบบบังแสงอาทิตย์ไว้เงาตัวนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ตรงกรามตรงคางขึ้นมาถึงหัวตาของอีกด้านหนึ่งเลยเราก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะก็คือเราสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเราเปลี่ยนเลเยอร์ให้เป็น multiply แล้วเราก็เลือกสีพื้นเหมือนกันนะคะตัวนี้หวายจะใช้แทนที่จะเป็น soft brush หวายจะใช้เป็น brush ขอบคมนะคะหรือว่า hard edge brush นะคะก็ลงสีไปได้เลยค่ะตรงที่ส่วนที่เป็นเงาค่ะดูตาม left ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ทำการลงสีเงาหลักๆทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไว้จะขอเก็บรายละเอียดนิดนึงเงาส่วนที่เราลืมลงหรือเรายังไม่ได้ลงค่ะหรือว่าเราเก็บความเรียบร้อยเราใช้ lasso tool เหมือนเดิมค่ะเลือกในส่วนของผมนะคะแล้วเราก็จะใช้ soft brush ในการลงแสงและเงาของผมก่อนที่เราจะใช้ texture brush ทับเข้าไปอีกทีหนึ่งค่ะสีของผมเนี่ยหวายจะไม่ใช้สีดำสนิทค่ะทั้งที่เราก็รู้แหละว่านางแบบมีผมดำแต่ว่าเราจะให้ผมเนี่ยมันมีความจางลงมานิดนึงเพื่อเราจะได้ใส่เงาเข้าไปได้ว่ามันมีสีที่มันเข้มกว่าสีพื้นนะพอเราได้เงาของผมคร่าวๆแล้วตาม reference ให้เรามาเปลี่ยนใช้brush ผมนะคะหรือว่า brush texture ที่เป็นคล้ายๆเส้นผมให้เราเลือกสีปานกลางระหว่างสีเงากับสีพื้นแล้วเราก็แค่ปาดให้มันดูเหมือนกับมีทิศทางของผมค่ะพยายามทำให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกับเราเนี่ยกระจุกผมเข้ามานะคะในส่วนของไฮไลท์ของผมเราก็เลือกสีที่มันอ่อนลงมานิดนึงค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องเน้นตรงไฮไลท์มากนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้มันดึงดูดความสนใจจากใบหน้าของนางแบบไปให้คิดซะว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบไม่ใช่จุดเด่นถ้าเราใส่ไฮไลท์ใส่ texture อะไรเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะทำให้ความสนใจของคนดูเนี่ยไปดูอยู่ที่ผมแทนพอเราโอเคกับผมโดยรวมแล้วหวายจะมาปิด Pixel Lock ของตัวภาพนะคะเพื่อเราจะใส่ปล่อยผมแล้วก็ผมที่หลุดล่ยออกมานิดนึงเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะคือตอนแรกเนี่ยมัน Pixel Lock อยู่เพื่อไม่ให้เราพูดง่ายๆก็คือระบายสีออกนอกกรอบแต่ว่าตอนนี้เพื่อความสมจริงเราต้องการให้ระบายออกนอกกรอบแล้วก็ปิดกรอบมันซะ พ
ไว้มีบรัชผมอีกบรัชหนึ่งซึ่งเป็นบรัชปล่อยผมตัวนี้หวายจะใส่เติมนิดนึงให้รู้สึกว่านางแบบเนี่ยยืนอยู่แล้วมีลมพัดผ่านทำให้ผมหลุดลุ่ยออกมานิดหนึ่งนะคะเพื่อให้ดูแบบยังไงล่ะดูแบบว่าโรแมนติกดูแบบว่าอยู่ในท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นหัวใจมีความหวังบุญเด กลับมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกค่ะสังเกตว่าตรงเล็บเรานางแบบจะมีโบว์ผูกผมนะคะเดี๋ยวเราก็จะวาดโบว์ลงไปโดยใช้อีกเลเยอร์หนึ่งสังเกตว่าในเล็บเนี่ยโบว์จะเป็นสีน้ำเงินนะคะแต่ว่ารูปนี้โดยรวมแล้วเนี่ยมันมีสีน้ำเงินเยอะมากเลยเราอยากจะเพิ่มความสดใสเข้าไปนิดนึงไหวก็เลยจะเปลี่ยนสีโบว์เป็นสีส้มแล้วกันเนาะเพราะว่าสีส้มเป็นสีที่ตรงข้ามกับสีน้ำเงินเราไม่ต้องทำให้สีเด่นมากค่ะเดี๋ยวมันจะ distract เกินไปโอเคตอนนี้โบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ไหวชอบที่สุดก็คือขั้นตอนการลงสีแบบสีจริงๆเลยนะไม่ใช่เงาเพิ่มสีสันให้คาแรคเตอร์ของเราคิดซะว่านี่เหมือนกับเป็นการลงเมคอัพเหมือนกับเป็นการแต่งหน้าเนาะแทนที่จะเป็นเงาเฉยๆตอนนี้ก็จะเป็นเงาที่มีสีแล้วสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ตั้งค่าเลเยอร์ให้เป็นโอเวอร์เลย์แล้วคราวนี้เราก็ใช้ซอฟต์บรัชเลือกสีมาให้เป็นสีที่เราอยากจะลงเป็นสีลิปสติกอย่างเช่นว่าอยากให้เป็นสีปากโทนส้มฝ่ายก็เลยไปเลือกโทนส้มน้ำตาลแล้วเราก็ใช้โอเวอร์เลย์วาดไปการที่เราใช้โอเวอร์เลย์เนี่ยไอตัว value ของเงาเราเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนไปทำให้รูปยังดูชัดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามีสีเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราลงสีปากแล้วเราก็ไปลงสีแก้มเหมือนกับเรากำลังทาบลัชให้คาแรคเตอร์ของเราค่ะสีแก้มก็จะเป็นสีที่อ่อนจากสีปากขึ้นมานิดนึงเนาะอันนี้เราตามเราใจชอบเลยถ้าเราอยากให้ใส่แต่งหน้าโทนชมพูแต่งหน้าโทนส้มแต่งหน้าโทนน้ำตาลโทนอะไรก็แล้วแต่เลือกตามใจชอบเลยค่ะมีสีหน้าไม่พอนะคะเราควรจะใส่สีให้เงาด้วยถ้างั้นรูปของเราเนี่ยอาจจะดูเศร้าๆหม่นๆเกินไปอะค่ะโดยเฉพาะในเคสนี้ที่เล็บของเราเนี่ยยืนอยู่กลางแจ้งมันควรจะมีสีเงาโดยธรรมชาติแล้วสีของเงาเนี่ยก็ควรจะเป็นสีออกโทนอุ่นนิดนึงหวายเลือกเป็นสีออกโทนส้มแต่ว่ารู้สึกว่าจะเข้มเกินไปเดี๋ยวจะลบแล้วลงใหม่เนื่องจากเราใช้เป็นอีกเลเยอร์นึงเราลบได้ไม่มีปัญหาค่ะตัว Layer Overlay เนี่ยไม่ใช่แค่ลงสีเมคอัพกับลงสีเงาได้อย่างเดียวนะคะเราสามารถใช้เป็นการปรับโทนสีอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นตัวเสื้อเนี่ยหวายคิดว่ามันควรจะเป็นสีฟ้าสดใสขึ้นมานิดนึงหวายก็เลยไปเลือกสีฟ้าแล้วก็มาเติมใส่ตรงเสื้อของเล็บเราค่ะ ต
เราแฮปปี้กับสีแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บรายละเอียดกันค่ะตรงนี้หวายจะมาเริ่มใส่รายละเอียดของผมที่เราไม่ได้ทำไว้หรือว่ารายละเอียดของขนตาขนคิ้วหรือว่าจะเป็นไฮไลท์ที่ตาที่จมูกนะคะเพื่อให้รูปดูมีมิติแล้วก็เพิ่มความว้าวมากขึ้นวายชอบสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อใส่ไฮไลท์โดยเฉพาะนะคะเอาไว้เป็นเลเยอร์เกือบบนสุดเลยไฮไลท์เนี่ยเราก็เลือกเป็นสีที่ค่อนข้างขาวในรูปนี้โดยรวมถ้าแสงเนี่ยเป็นแสงสีอุ่นวายจะชอบใช้ไฮไลท์ให้เป็นสีเย็นเพื่อให้มันดูมีความคอนทราสต์กันให้มันดูน่าสนใจนะคะไฮไลท์เนี่ยเราใส่ไว้ในลูกตาได้เลยค่ะแถวบ้านถ้าเขาว่าไม่มีแววในตาแปลว่าเป็นปอบสำคัญมากนะคะต้องใส่ไฮไลท์เข้าไปที่ตา กับอีกที่หนึ่งก็คือที่ปากและจมูกนะคะตรงปากเนี่ยใส่ไปเพื่อให้ดูมีความอวบอิ่มแต่ว่าถ้าใส่ไฮไลท์เยอะมากก็จะเหมือนกับนางแบบทาลิปกลอสก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะว่าเราอยากให้นางแบบทาลิปกลอสหรือไม่ทาลิปกลอสนะคะโอเคเกือบจะเสร็จจริงๆแล้วค่ะตอนนี้เราเหลือแค่ตัวราวนะคะเพราะว่าตอนนี้ราวเนี่ยมันยังอยู่ทับมือเราอยู่วิธีที่ทำให้เราเหมือนกับนางแบบเนี่ยจับราวก็คือเราต้องเลือกตัวที่เป็นนิ้วมือนะคะตัวนี้ต้องใช้ความประณีตนิดนึงให้เราเลือกส่วนที่เป็นมือกับนิ้วแล้วก็แขนเสื้อออกมานะคะก็คือพูดง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่เราอยากให้อยู่เหนือราวเนี่ยให้เราใช้ตัว selection tool เลือกไว้เลยค่ะพอเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากด Ctrl J การกด Ctrl J เนี่ยจะเป็นการสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาโดย Copy Selection ที่เราทำไว้นะคะก็คือเราตอนนี้เราจะมีเลเยอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกเลเยอร์หนึ่งเป็นเลเยอร์มือโดยเฉพาะให้เราเอาเลเยอร์มือเนี่ยไปไว้อยู่ข้างบนเหนือเลเยอร์ของเราเท่านี้ก็จะเหมือนกับว่ามือเนี่ยกำลังจับราวอยู่แล้วแบบนี้เลย โอเคตัวคาแรคเตอร์ของเราก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะมาเริ่มเปลี่ยนแบ็กกราวน์นิดนึงสีพื้นที่เราทำไว้ตอนแรกรู้สึกจะหม่นเกินไปวายขอเปลี่ยนให้เป็นสีท้องฟ้าสดใสเหมือนตาม reference แล้วเราก็จะใช้บรัชพิเศษซึ่งเป็นบรัชก้อนเมฆมาสร้างก้อนเมฆรอบๆตัวนางแบบเราค่ะอันนี้ไม่บอกก็คงจะรู้นะคะว่าแบ็กกราวด์เลเยอร์ของเราเอาไว้ให้เป็นเลเยอร์ใต้สุดนะคะจะได้ไม่ต้องบังตัวคาแรคเตอร์ของเราค่ะ โ
ตอนนี้องค์ประกอบทุกอย่างของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวหวายขอใช้เคอร์ฟปรับสีนิดนึงค่ะให้ดูสดใสมากขึ้นให้ดูเหมือนกับอยู่ในกลางแดดตอนกลางวันส่วนตัวหวายชอบให้มันมี noise หรือว่ามี texture นิดนึงหวายขอเติม noise เข้าไปในรูปนะคะให้มันดูแบบซ่าๆเหมือนแบบรูปถ่ายโบราณอะไรอย่างนี้และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการลงสี Photoshop แบบฉบับของเรานะคะเก่งมากค่ะทุกคนที่ติดตามได้มาจนจบวิดีโอนะคะเท่านี้เลยค่ะวิธีการลงสีด้วยโปรแกรม Photoshop ยังไงส่งผลงานมาให้หวายดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วหวายจะเอาขึ้นฟีเจอร์ในวิดีโอต่อไปนะคะหากมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถโพสต์ได้ในวิดีโอนี้แล้วหวายจะพยายามตอบคำถามนะคะจำไว้ว่านี่ไม่ใช่หนึ่งในวิธีเดียวในการลงสียังมีอีกหลายวิธีแต่นี่เป็นหนึ่งในวิธีเพื่อให้เราเริ่มคุ้นเคยกับการทำเลเยอร์กับการลงสีกับการลงแสงและเงานะคะไงขอขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ยังไงแล้วเจอกันรอบหน้าค่ะบ๊ายบาย